ครับวันนี้มารีวิวดู Home Security Alarm System นะครับอารมณ์ก็จะเหมือนกับการขโมยรถยนต์นะครับแต่เปลี่ยนเป็นการขโมยบ้านแทนก็จะมีเซ็นเซอร์เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับก็เหมือนกันเลยอันนี้เป็นรีโมทเหมือนเรากด on off ระบบนะครับออกจากบ้านก็เปิดระบบอะลามพออยู่บ้านก็ปิดระบบไปนี่เป็นไซเรนตัวเล็กนิดเดียวแต่เสียงดังมากครับส่วนตัวเครื่องก็มีที่ใส่ซิมให้ด้านหลังครับช่องซิมอยู่ข้างในมีแบตเตอรี่ในตัวต่อพ่วงกับหม้อแปลงเพิ่มเติมก็ได้อันนี้มีขายึดอันนี้เป็นแมกเนติกเซนเซอร์ก็คือมันตรวจจับการเปิดปิดประตูหน้าต่างแล้วก็ส่งมาอะลามมายันเครื่องครับถ้ามีการเปิดปิดตอนที่ระบบทำการอาร์มิ่งอยู่มันก็จะสั่งให้ไซเรนร้องครับอันนี้เป็น motion sensor เป็นอินฟราเรดถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่บ้านแต่มีการ movement การเคลื่อนที่ภายในบ้านเนี่ยระบบก็จะรู้ทันทีเพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็จะส่งกลับมาลิงก์กับตัวนี้ครับก็จะแจ้งเตือนไปออกทางไซเรนแล้วก็แจ้งผ่านสัญญาณส่งไปยังมือถือของเรานะครับอาจจะเป็นผ่านเป็น SMS ไปนะครับส่วนตัวเครื่องนี้ก็มีระบบ voice ด้วยนะครับก็จะมีแมนนวลมาให้นะครับก็วิธีเซตลิงก์กับเซนเซอร์ต่างๆก็จะอยู่ในแมนนวลแล้วกดอันนี้ก็ไซเรนจะดังแล้วก็ดังมากเป็นการเทสระบบไปในตัว